เราลองมาดูตัวอย่างกันครับข้อนี้นะครับเขาบอกว่าให้หา y พรามโดยที่เขากำหนดมาให้ว่า y เนี่ยจะเท่ากับ x ลบ1คูณอยู่กับ 3x ลบ2เริ่มต้นเราเห็นฟังก์ชัน2ตัวนี้คูณกันอยู่เพราะฉะนั้นเราใช้สูตรดิฟผลคูณก็ได้นะครับก็เพราะฉะนั้น y พรามก็จะเป็นตัวหน้านะครับซึ่งก็คือ x ลบ1ดิฟตัวหลังแล้วก็บวกกับตัวหลังดิฟตัวหน้าทีนี้เราจะเห็นว่าเราจะต้องดิฟ 3x ลบ2กับดิฟ x ลบ1นะครับแล้วก็มาทดนิดนึงนะครับดิฟไอ้เจ้า 3x ลบ2เนี่ยนะครับก็การดิฟสามารถที่จะกระจายการบวกลบได้นะครับแล้วก็ถ้ามีค่าคงที่ดึงค่าคงที่มาไว้ด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นผมก็ใช้คุณสมบัติของการดิฟก็จะได้กลายเป็น3คูณอยู่กับดิฟ x เทียบ x ลบกับดิฟ2เทียบ x นะครับทีนี้ครับดิฟ x เทียบ x ผมมองเป็น x ยกกำลัง1นะครับเพราะฉะนั้นดิฟ x กำลัง1ผมก็จะได้กลายเป็น1คูณอยู่กับ x ยกกำลัง0นั่นเองนะครับข้างหน้ามี3อยู่ก็เอา3คูณนะครับส่วนตัวหลังนะครับดิฟ2ดิฟค่าคงที่เพราะฉะนั้นอนุพันธ์ของค่าคงที่ไม่ว่าค่าคงที่จะเป็นอะไรก็ตามยังไงก็เป็น0นะครับเพราะฉะนั้นตัวข้างหลังก็เป็น0คำนวณออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ3อนุพันธ์อีกตัวหนึ่งที่เราต้องการหาครับก็คือ diff h เจ้า x ลบ1ซึ่งก็ทำแบบเดียวกันครับ diff x ลบ1ก็จะเท่ากับ diff x เทียบ x ลบกับ diff 1เทียบ x นะครับ diff x เทียบ x คิดไว้แล้วเมื่อกี้นะครับซึ่งก็มีค่าเท่ากับ1 diff 1ได้0เพราะฉะนั้นอนุพันธ์ของมันเบ็ดเสร็จก็ได้เท่ากับ1นะครับแทนค่าออกมาก็จะได้กลายเป็น y พรามเท่ากับ x ลบ1คูณอยู่กับ3แล้วก็บวกกับ 3x ลบ2คูณอยู่กับ1นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นคำตอบอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้นะครับที่ผมแอบชอบมากกว่านะครับก็คือผมก็สามารถคูณลุยตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับซึ่งพอผมคูณลุยผมก็จะได้ว่า y จะเท่ากับ 3x กำลัง2ลบ 5x บวก2ดังนั้นพอผมหาอนุพันธ์ผมก็ทำการดิฟ y เทียบ x ก็จะเท่ากับ3คูณอยู่กับ diff x กำลัง2เทียบ x ลบกับ5 diff x เทียบ x บวกกับ diff 2เทียบ x นะครับ diff x กำลัง2ได้กลายเป็น2คูณอยู่กับ x ยกกำลัง2ลบ1นะครับอันนี้คืออนุพันธ์สำหรับไอ้เจ้าตัวด้านบนนะครับ diff x กำลัง2ทีนี้ข้างหน้ามันมี3คูณอยู่ก็อย่าลืมคูณ3ด้วยนะครับต่อมา diff x เทียบ x เมื่อกี้แล้วนะครับก็คือได้เท่ากับ1ข้างหน้ามี5คูณอยู่ก็เอา5มาด้วย diff 2ได้0นะครับที่เหลือก็คิดเลขนะครับก็จะได้กลายเป็น 6x ลบ5นะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบด้านบนกับด้านล่างควรที่จะมีค่าเท่ากันนะครับตัวอย่างอันนี้นะครับก็จงหา y พรามของฟังก์ชัน y เท่ากับ square root x หารด้วย x กำลัง2บวก3นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าภาพใหญ่ของฟังก์ชันตัวนี้คือเป็นฟังก์ชัน2ตัวแล้วหารกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สูตรดิฟผลหารนะเพราะฉะนั้น y พรามก็จะเท่ากับล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนด้วยตัวล่างยกกำลัง2นะครับก็ตัวล่างก็คือเป็น x กำลัง2บวก3ดิฟบนค้างไว้ก่อนนะครับผมขอเขียน square root นะครับเป็น x ยกกำลังเศษ1ส่วน2นะครับดิฟบนลบบนก็คือ root x นะครับดิฟล่างก็ดิฟ x กำลัง2บวก3เทียบ x หารทั้งหมดทั้งมวลด้วยล่างยกกำลัง2ทีนี้ผมก็มาคิดครับผมต้องหาอนุพันธ์ของ square root x แล้วก็อนุพันธ์ของ x กำลัง2บวก3นะครับผมก็ทำการทดไว้ด้านข้างนะครับอนุพันธ์ของ square root x ก็เหมือนเดิมนะครับตบเลขชี้กำลังลงมาข้างหน้าก็จะได้กลายเป็นเศษ1ส่วน2แล้วก็ลดเลขชี้กำลังของเก่าลงไปอีก1นะครับก็จะได้กลายเป็นเศษ1ส่วน2 x ยกกำลังลบเศษ1ส่วน2นะครับอีกตัวหนึ่งก็ diff x กำลัง2บวก3เทียบ x นะครับก็ขออนุญาตเขียนเร็วๆนะครับ diff x กำลัง2ได้กลายเป็น 2x diff 3ได้0นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้เท่านี้ที่เหลือก็เอามาแทนค่านะครับก็จะได้กลายเป็น x กำลัง2บวก3คูณอยู่กับเศษ1ส่วน2คูณ x ยกกำลังลบเศษ1ส่วน2ลบกับ root x คูณอยู่กับ 2x
หารด้วย x กำลัง2บวก3ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับที่เหลือก็ทำการจัดรูป